ข้างล่างตรงไหนดูตรงไหนจิ๊บเดียวไอ้ตัวคือของไหมอะไรนะเกือบไงเกือบไงซื้ออะไรถ่ายรถตัวเองเหรอหัวไม่ยุ่งไงมันไม่กล้าถ่ายแล้วหัวจะยุ่งมันจับได้เลยตัวขี้เหร่มาพี่ถ่ายให้แปมแถวมานั่งได้อะไรกินเย็นถ้ามีเย็นล่ะฮะถ้ามีเย็นล่ะชาเองไปดูนี่
มีเลยนะ มี ตรงไหน ข้างล่างมึงเห็นใต้บันไดไหม เห็นไหมนี่ เอา